ลุมฉีดน้ำเลยครับผมตอนนี้พี่นี่ฮะหนึ่งตัวพื้นราบนะฝั่งคอนโดนะแล้วก็ข้างบนนี้เป็นดับเพลิงนี่ฮะตัวนี้มาช่วยด้วยฝนตกครับฝนตก